สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ขอนำเสนอความรู้เรื่องกฎหมายการแข่งขันทางการค้าสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าคืออะไรสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ามีหน้าที่กำกับดูแลการค้าขายให้มีการแข่งขันระหว่างผู้ประกอบธุรกิจอย่างเสรีและเป็นธรรมโดยกำกับดูแลพฤติกรรมดังต่อไปนี้กฎหมายกำกับดูแลการใช้อำนาจเหนือตลาดอย่างไม่เป็นธรรมผมเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดมียอดขายเป็นพันล้านซื้อสินค้าคุณเกือบทั้งหมดคุณต้องขายให้ผมคนเดียวห้ามขายให้เจ้าอื่นกฎหมายกำกับดูแลการรวมธุรกิจที่อาจส่งผลให้เกิดการผูกขาดกฎหมายกำกับดูแลมิให้มีผู้ประกอบธุรกิจกระทำการตกลงร่วมกันหรือหัวที่ก่อให้เกิดผลเสียหายกับการค้าหรือผู้บริโภคกฎหมายกำกับดูแลการกระทำการใดๆทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมมาเปิดการแข่งกับฉันได้ยังไงอย่างนี้ต้องขายต่ำกว่าทุนเลยจนกว่ามันจะเจ๊งทั้งนี้ปัจจุบันกฎหมายการแข่งขันทางการค้าอยู่ระหว่างการปรับปรุงในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อ 1. เพิ่มความมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้ 2. เพิ่มความครอบคลุมของกฎหมายให้มีความเสมอภาค 3. เพิ่มความเป็นอิสระในการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านการแข่งขันทางการค้าโปรดแจ้งได้ที่สายด่วน1569หรือเว็บไซต์ otcc.dit.go.th หรือเข้ามาร้องทุกข์ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่563ถนนนนทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี11000